สมัยก่อนกติกาคือคุณต้องวิ่งไปขึ้นรถแล้วสตาร์ทแล้วออกฉะนั้นเขาเวลาเสี้ยววินาทีที่ขึ้นไปเนี่ยระหว่างที่มือบิดกุญแจเนี่ยอีกมือนึงเนี่ยใส่เกียร์หนึ่งเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์หนึ่งรอเลยแล้วออกเร็วปุ๊บเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro โปรที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer สวัสดีครับเต้นอูดูโอนะครับ วันนี้เต้นอูโดและนิกกี้ ด้วยนี่มีแขกรับเชิญ คือมีคนถามเข้ามาสดง่ายๆเลยมีคนถามมาว่าช่วยอธิบายการแบ็กเดทหน่อย แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับ 91SP แบ็กเดทคืออะไรก่อน แบ็กเดทคืออะไร 91SP เนี้ยก็เลยผมบอกว่าในโรงรถผมมันมีอยู่แล้วมีแบ็กเดทอยู่2คันนะครับเราก็เลยเอารถนิกกี้มาให้ดูด้วยว่าต้นกำเนิดของการแบ็กเดทมาจากไหน ก่อนจะแบ็กหล่อแบบนี้ พอไปเกาหลีกลับมาแล้วเป็นแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยมีการแปลงโฉม แต่บางทีก็บางนาบ้างไม่ต้องถึงเกาหลี แถวนี้แหละไม่ต้องไปไกลหรอกแพ แถ ง วนี้แหละ ทีนี้เดี๋ยวก่อนนั้นนิดนึงก็คือแบ็กเดทอ่ะส่วนใหญ่อ่ะคือจริงๆมันทำได้ถึง 964 แต่ 964 จะแบ็กเดทมาเป็นฮอนกริลเนี่ยมันจะทำค่อนข้างจะยากเพราะว่าด้วยระบบออยล์ระบบแอร์ จุดตั้งต้นแบ็กเดทคืออะไรแบ็กเดทคือพยายามทำรถโมเดลซึ่งใหม่กว่าให้กลับมาเป็นรถเก่า ถูก ถอยลง ถอยลง เพ เพราะว่าคนเนี่ยจะชอบ 911 รุ่นฮอนกริลคือออริจินอลลายวันๆแบบเนี้ยที่เรียกว่าฮอนกริลเนี่ยเพราะว่าไอ้กริลตรงเนี้ยมันมีแตรอยู่ข้างในเลยฮอนแล้วก็กริล หรือบางทีมันมีหลายชื่อนะ F model on grill บางทีก็เรียกว่า long hood เพราะว่าจะเห็นว่าฝาโครง คือ ยาว ลงมาข้างล่าง แต่ในที่เมกเป้าหมายทุกคนน่ะคืออยากกลับมาเป็นทรงนี้ถึงแบ็กเดท 964 ก็มี 964 คือซิงเกอร์แต่ว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอินสปายมันจะเป็นเซเลเวตของรุ่นนี้เพราะขนาดมันไม่เท่ากันเลย ดังนั้นคือเราสร้างขึ้นมาใหม่เลย สร้างขึ้นมาใหม่เลยมันทำแล้วไม่เหมือนง่ายๆอ่ะ คือ 964 ถ้าแบ็กเดทจริงๆมันจะคอมพลีเคทเพราะว่ามันจะมีออยล์คูลเลอร์อยู่ข้างหน้าที่เป็นใหญ่หน่อย แล้วก็มีพวกแผงแอร์อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นรถที่แบ็กเดทเขาเลยจะยาก คือเป็นแบ็กเดทที่ทำดูคล้ายแต่ไม่เหมือน ใช่ การชนย่นเนี่ยหรือ G model G series เนี่ยทำไปเป็น 911 on grill เนี่ยเหมือนที่ เหมื สุ อ ด นเลย เหมือนที่สุด ก็เกือบจะเหมือนเลยแหละถ้าทำถึงเดี๋ยวอธิบายค่ะโอเค ถ้าใจคุณกล้าพอก็เหมือนเลยแต่ว่าอย่าดีกว่า โอเคอ่ะเริ่ม งั้นเดี๋ยวเริ่มให้นิกกี้เล่าให้ฟังก่อนว่ารถนิกกี้คือรุ่นไหนอะไรยังไงครับ ครับผม รถผมเป็น Carrera 3.2 ปี 1988 นะครับ ก็จริงๆ คันนี้ก็จะเดิมเกือบทั้งหมด เดิมก็คือแบบ เราใช้อะไหล่ มีเนี่ยนะเดิมเกือบทั้งหมดเดี๋ยวกูจะเช็คของเดิมมึง โอเค ก็ที่เปลี่ยนจริงๆ แล้วที่รู้แล้วกัน ว่าไม่เดิมก็จะมีโชคที่ผมเปลี่ยนบิลสไตล์แต่ก็เป็นรุ่น HD ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ตรงรุ่นนะพูดง่ายๆอ่ะ ใช่ตรงรุ่นหมดเลย แล้วก็ตอนแรกมันมาเนี่ย ก็จะไม่มีแอร์ ผมก็ไปติดแอร์มา อ๋อคันนี้ตอนแรกมาไม่มีแอร์ ใช่ ด้วย ใช่ ฮาร์ดคอร์มาก ก็ที่เหลือก็เดิมเท่าที่รู้นะ เดี๋ยวโดนแซว ไม่ได้เดิมจริงไม่โกงครับก็คือมันเป็น G model นะครับเป็นกันชนโยนซึ่งกันชนโยนเนี่ยมันจะเริ่มมาตั้งแต่เครื่องตั้งแต่ปี 73 ขึ้นมาจนถึงปี 89 เริ่มมาตั้งแต่รุ่นแรกก็เป็นเครื่อง 2.7 คันนี้ปีไหน 3.0 3.2 อ๋อคันนี้88ช่องแอร์ใหญ่แล้วเกียร์5สปีด G50 G50 ครับ อันนี้คือเกียร์ในฝันของคนเล่นรถ Porsche Classic นะ เป็น5สปีดซึ่งเข้าง่าย แล้วก็คมแล้วก็โมเดิร์น มันก็จะเป็นเกียร์ตัวเดียวที่ carry on ไปถึง ก็เป็น 964 964 ใช่ เกียร์ตัวเดียวกับ ไม่งั้นก่อนหน้านี้จะเป็น 915 ใช่ไหมซึ่งมันก็โอเค ก็ นะ มันมี 3.2 ที่เป็น 915 อยู่ 3 ปี ใช่ ครับ ก็คือ 84 85 86 แล้วก็จะเป็น G50 ตัวนี้ จะบอกว่าทรงเนี้ยพื้นฐานของ G model เนี่ยมันใกล้กับ F model ก็คือคอนกริลมาก ช่วงล่างจุด pick up point อะไรเนี่ยคือจริงแล้วค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเลยนะฮะรวมไปถึงกระจกอะไรเนี่ยมันใช้ด้วยกันหมด คือเอา G model ไปแปลงกลับไป backdate เนี่ยไม่ต้องยุ่งอะไรกับแชสซีเลย ไม่ต้องยุ่งเลย คือเปลี่ยนพาร์ทเปลี่ยนแก้มเปลี่ยนฝากระโปรงเปลี่ยนกันชนเปลี่ยนประตูเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ไม่ต้องเปลี่ยน 98-99% เหมือนฮอนกริล เหมือนฮอนกริล เหมือนมาก แล้วแต่รุ่นที่จะเลือก ใช่เพราะว่า
กันชนย่นมันมีโป่งไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่ คือถ้า คือมัน ทำ ST หรือ RS ซึ่งมีโป่งยังไงก็ต้องตัดทำโป่งเนี่ยแม่งเหมือนเลย อืม แต่ถ้าจะไปทำ narrow narrow body มันจะไม่เหมือน ก็ถ้าเป็น narrow body ก็ต้องตัดโป่งออกแล้วก็ใส่โป่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพราะว่าเรามีคันนู้นที่เรียกว่าแบ็คไปสุดโป่งแต่ว่าจริงๆแล้วปกติก็คือมันก็มีหลายสเต็ปการแบ็คเดทเช่นบางคนก็อาจจะแค่เปลี่ยนกันชนหน้ากันชนหลังฝากระโปรงให้กลับไปแต่ว่าโป่งมันใช้เดิมอยู่เพราะจริงๆแล้วโป่งเนี่ยมันไซส์ของโป่งมันเท่ากับ IS แต่ว่าทรงมันไม่เหมือนซึ่งมันก็แบบ minor detail อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นรถเดิมจริงอันนี้นิกกี้ไม่เหมือนคนอื่นนะนิกกี้ไม่ได้โกหกเราคันนี้เดิมจริงไทล่า 3.2 แบบเดิมเลยมันหน้าตาแบบนี้ ฟังเสียงประตูที่เราคุยกัน นี่เสียง Porsche ที่เดิมๆดีๆแน่น คันนี้ออกทริปบ่อยด้วย อ่าน นะฮะเป็นรถที่ใช้จริงนะไม่ได้นั่นเพราะว่าบ้านนิกกี้อยู่ใกล้บ้านผมเจอกันประจำบนถนนก็911 ST คันนี้มาจากรถคันนี้ เลย มาจากไทล่า 3.2 ปี 88 ๆ แล้วก็แบ็กเดทกลับมา แบ็คเดทมันเป็นอย่างนี้ ถามว่ายากไหมคุณหนูลองดูว่ายากไหม ก็คือเอางี้ก่อน คันนี้เป็น ST ซึ่งรถจริงเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เต้นอธิบาย มันมีน้อยมาก คือสมัยก่อนเนี่ย Porsche ยังไม่มีทีมแข่งเป็นเรื่องเป็นราว ใช่ เขาก็เอา Carrera S เนี่ยออกมาขาย โดยให้ privateer ทีมทั้งหลายเนี่ยแต่งกันเอง เขามีแคตตาล็อก Sport Purpose มาให้มีเบาะมีเกียร์มีโลเคทมีนู่นนี่นั่นอะไรมาก็มาใส่กันเอง แต่ ST เนี่ยมันจะออกมาเป็นเครื่อง 2.3 กับ 2.5 คือ แป๊บเดียวมีโป่งหลัง กระโปรงหน้า ซึ่งจะไม่เหมือนกับตัว Porsche ปกติหรือ S แบบตัวนั้น คือ SC ผลิตมาช่วง 1970 ถึง 71 แค่ 2 ปีแค่นั้นมันเลยน้อย แล้วก็มันเป็นช่วงที่ regulation ของ FIA บอกให้มันให้โป่งเนี่ยมันออกมายื่นออกมานอกบอดี้ได้ดังนั้นเนี่ย Porsche ก็เลยเห็นช่องทางก็เลยเอาโป่ง ไม่ ทำ ใช่ โป่งที่ใหญ่ขึ้น ไม่ใช่กฎ FIA บอกว่าล้อต้องอยู่ในบอดี้เขาถึงทำโป่งออกมาเพื่อที่จะให้ขยายฐานล้อได้ มันบอกเลยว่ายื่นได้ ยืดโป่งได้ใช่แต่ว่า ใช่ แต่ว่าล้อ ยืดโป่ง ต้องอยู่ ได้ ในโป่ง ไม่ใช่ดิล้ออยู่นอกโป่งจะขับไงไม่ใช่รถ F1 นะพูดรู้เรื่องมันเนี้ย รถเดิน เหนื่อยหรือเปล่า ในกรุง เหนื่อยหรือเปล่าร ถเดินในกรุงในกามันยืดได้ ขอโทษนะรถเยี่ยชอบจับนอกโป่งเราฮะพูด ใจเย็นครับพี่ อ๋อโอเคครับ ต้องมีกรรมการ โอเคครับถูกครับถูกครับไม่คุณหนูก็พูด ขอ ไม่ โท ผิด ษ ครับ ขอโทษคนแต่งรถทุกคนที่แต่งรถแล้วล้อออกมานอกโป่งคุณไม่ได้ผิดนะครับที่เต้นแม่งเรซิส ไม่ก็ในคอนเท็กซ์นี้ คอนเทกต์นี้คือเขาให้ขยายโป่งได้ ใช่ ไม่ต้องโฮโมโลเกต เขาก็เลยขยายออกมาก็เลยทำให้สามารถที่จะใส่ยางให้หนาขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่พี่อู๋บอกไปแล้วก็คือ FIA บอกว่าขยายเครื่องได้100 cc มันก็เลยจาก 2,004 ซึ่งตอนนั้นเป็นเครื่อง 2,004 ติดรถธรรมดา Porsche ขยายเป็น 2.5 อันนี้คือตำนานของ SC มันก็จะมี 2.2 กับ 3.3 2.4 2.5 2 ปีสุดท้ายจะเป็น คือเอาไว้แข่ง 2.5 เอาไว้ ที่เอาไว้แข่ง เท่านั้น ครับแล้ว คือ ก็ คือไม่งั้นสมัยก่อนจะแข่งเป็นรถแข่งเนี่ยมันต้องโฮโมโลเกตไงต้องเป็นรถที่มีขาย ST เนี่ยไม่มีขาย ไม่มีขาย คือมันแค่เอารถธรรมดามาแล้วขยายโป่ง คือ เป็นกติกา ก็สามารถจะสั่งจากโรงงานได้ถ้าเป็นทีมแข่งสมัยนั้น ซึ่งก็อย่างที่บอกมันแค่ 2 ปี เพราะว่าหลังจากนั้นก็เป็น IS ST ทั้งหมดนี้แหละ20 กว่าคันนะแค่นั้นเอง มันคือไอ้อันเนี้ยเป็นที่ถกเถียงกันมาก อยเลยเหรอฮะโอ้ มัน ถกเถียงกัน เป็นที่ถกเถียงกันมากเพราะว่ามันไม่มีวินนัมเบอร์เฉพาะของ SC เพราะว่าเขาเอารถในสายการผลิตธรรมดาออกมาทำแต่ว่าถ้าเป็น RS เป็นพวก ISR ทีหลังอ่ะก็คือมันจะมีเลขตัวถังระยะของเขาอยู่ว่าเลขตัวถังนี้คือ RS แท้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ST เนี่ยออกมาก่อน RS ก็คือ 73 ไอ้นี่คือ ใช่ 7071 ใช่ คือ Porsche เริ่มตอนนั้นก็เป็นบริษัทเพิ่งเริ่มก่อตั้งอะพอเริ่มแบบมันเอาคนเอามาแข่งเริ่มประสบความสำเร็จก็เริ่มทำรุ่นแข่งออกมานะอันนี้ก็จริงๆก็คือพ่อของ GT3 พ่อของทุกคนนะนี่คือพ่อของรถแข่งของ Porsche ก็เลยจะเห็นว่าทำไมถึงมีรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่น Special Edition ออกมาถึงว่าใช้ชื่อว่า ST เป็น Homage ของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสงสัยอีกทีว่าทำไมล้อหน้าล้อหลังไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี้ยล้อฟุช Fush แล้วแต่เราจะเรียก Fush ฟุชหรือฟัชนะครับไม่สามารถจะทำล้อ 8 หรือ 9 นิ้วข้างหลังได้ ตอนนั้นทำได้ถึงแค่ 7 มั้ง 7 หรือ 8 เราไม่ท เขาทำไม่ได้ เขาทำไม่ ำ ได้ แล้วก็เลยมันต้องมาเป็นมินิไลท์ล้อ ก็เลยจ้างมินิไลท์ทำให้ อ่า ก็เลย SC ปีแรกๆจะใช้ล้อไม่เหมือนกันหน้าหลังนะครับ อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าข้อต่างของระหว่างเวลาแบ็กเดทมันจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ชิ้นที่เห็นชัดที่สุดที่เมื่อกี้พี่เต้นพูดไปแล้วคือฝากระโปรงหน้า
กระโปรงหน้านี้จะยาว จะ นะ ยาวลงมา ยาวถึงกันชน ลองฮู อั ด นนี้ก็จะเหลือแค่ อันนี้ไม่ถึง ซอฟต์ฮูด อันนี้มันจะเสมอกับขอบพอดี อันนั้นมันจะยาวกว่าขอบชิ้นเฟนเดอร์ตัวนี้ ครับ ซึ่งมันมีผลกับไอ้กันชนด้วย ก็ต้องเปลี่ยนกันชนด้วย กันชนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตามกฎหมายอเมริกา กันชนเนี้ยออกแบบมาโดยกฎหมายใช่บัมเปอ Impact ร์ bumper ที่ว่าจะต้องรองรับให้ได้ไม่รู้ว่า10 ไมล์หรือ 5 ไมล์ต่อชั่วโมง โดยที่รถไม่เป็นอะไรก็คือปอร์เช่ก็เลยทำเป็นโชคขึ้นมา ก็เลยถึงเรียกว่า Impact Bumper ถูกครับต่อ จุดข้างหน้าอีกอันหนึงคือไฟเลี้ยว ถ้าเป็น Impact Bumper ไฟเลี้ยวจะอยู่ในกันชน ถูก จะอยู่ในกันชน อันนี้ ฮะ คันนู้นไฟเลี้ยวอยู่ในแก้มอยู่ตรงนี้ ซึ่ง มันจะ อ๋อ เวลาแบ็กเดทจริงๆไม่มีอะไรแค่ตัดแล้วก็ซื้อไฟมันใส่เข้า ตัดตรงนี้ ไป มันทำได้ 2 แบบก็คือเดี๋ยวนี้มันจะมีชุดแบ็คเดท นะก็เปลี่ยนไปเลย นี่เลย อีเตอร์เปลี่ยนที่เป็นชิ้นหรือต่อชิ้นเนี้ยลงมา ต่อ ก็ได้เหมือนกัน อ๋อ คืออันเนี้ยมัน อ๋อ ไอ้ชิ้นเนี้ยมันยาวกว่า อ๋อ นี่ไง โอเคมันอยู่ใน ใช่ ส่วนที่มันเกินลงมา ใช่ ยาวอยู่ตรงนี้ซึ่งพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้มี เดี๋ยวนี้มันมีคิดขายเลยพวกดีไซน์ในวันๆอะไรเงี้ยขายทั้งคันจำไม่ได้แล้วกี่หมื่นปอนด์มั้งแต่ไม่ถึงกี่หมื่นปอนด์หรืออะไรนะจำไม่ได้ แต่ก็คุ้มอ่ะจะสังเกตว่ากรอบไฟเนี่ยคันนี้กับคันนี้เนี่ยตัวเลนเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย เหมือนกัน นอกจากรุ่นเก่ามากๆอย่างของพี่เต้นนี่มันชาร์ปวิวเบสจะเป็นอีกเลนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดลองวิวเบสแล้วจะเหมือนกันแต่ไอ้กรอบเนี่ยจะสังเกตว่าถ้าเป็น G Series เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวถังถ้าเป็นฮอนกริลจะเป็นสีโครเมียม ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยแค่ถอดชิ้นนอกมาข้างในก็เป็นโครเมียมแล้ว เพราะตอนประเช่ทำคือเอาไฟนั้นมาแล้วก็ทำกรอบอีกอันนึงใส่เข้าไป ไม่แต่ G Series มันก็มีตัวที่เป็นโครมด้วยพวก Early ใช่ พวกจุดทริมมันจะเป็นโครม เป็นโครมหมด อันนั้นคือแม่งยังไม่ได้ออกแบบอันนี้มา มันก็เอาโครเมียมขายไปเลย ถ้าเป็นรุ่นแรกๆถ้าเป็น2.7กับ3.0เนี่ยยังมีโคมฟิล์มอยู่แล้วแบล็คฟิล์มมันเป็นออปชั่น สมัยนั้นนะก็เรียก ก็ ว่า คือ SC พวก SC ใช่ไหม ใช่พวก SC จะมีโคมฟิล์มก็คือพวกขอบกระจกเลยเป็นฟิล์มอยู่ คันนี้เปลี่ยนทั้งแก้ม มีเปลี่ยนทั้งแก้มแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็คือเปลี่ยนทั้งแก้มแต่ว่าก็ต้องเอาโหมด SC เนี่ยที่มีโหมด4โหมดก็จะต้องมาใส่ดีเพราะว่าอันนั้นคือวิธีการทำของโรงงานคือ SC เนี่ยไม่มีขายที่เฟนเดอร์ ตัดแปะทุกคัน แปะทุกคันเหมือนโรงงานตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้น ก็จะมีโป่งหน้าโป่งหลังประตูเหมือนอย่างที่นิกกี้บอกเมื่อกี้คือถ้าเกิดเป็นรุ่น แล้วแต่ว่าโดนเนอร์คาร์คือรถเริ่มต้นเราเป็นรุ่นไหน ถ้ารุ่นใหม่หน่อย ก็จะเป็นดำถ้ารุ่นเก่าก็จะยังเป็นโครมอยู่ อันนี้ก็คือเป็นการถอดออกไปโครงออกไปเราเรียกว่า anodize อันนี้เป็น anodize ถ้าเป็นโครงเป็นรุ่นแรกๆแบบปีแรกๆเลยจะโครงว่าถ้ารุ่นหลังๆจะเป็น anodize ไอ้พวกนี้จริงๆไม่มีขายหมด และถ้าโดนเนอร์คาร์เป็น SC รุ่นแรกๆที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นโครเมียมเนี่ยหูช้างเปิดได้นะ หูช้างเนี่ย แต่แล้วต้องนี่เลยนะปี74 75เลย ไอ้ทาก้าที่เราเคยมีไง ใช่อันนั้น74เลยนะ ได้ G มีเปิดได้ด้วย G เปิดได้ ปีแรกๆปีแรกมันยังเหลืออยู่อ่ะ 2 ปีแรกเนี่ยขอบเป็นโครเมียม หูช้างเปิดได้ กระจกมองข้างโครเมียม ตัวนี้ข้างหลังง่ายสุดเลยเปลี่ยนกันชน จบ เปลี่ยนกันชนเปลี่ยนไฟทุกอย่างลงเหมือนเดิม มัน ไฟยังเหมือนกันเลย มันแค่ต่างกันนิดๆหน่อย ใช่อันนี้ ๆขอบโครเมียมกับขอบดำเนี่ย คือถอดกันชนเปลี่ยนกันชน อ๋อมันไม่มีเส้นนี้ด้วยถูกไหมครับ ใช่ เอาเส้นนี้ออก คือการชนเวลาซื้อครับส่วนใหญ่เป็นไฟเบอร์ มันจะชิ้นเดียวถึงบนเลย แล้วคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้ยางดำๆนี่คืออะไรคือรถแข่งสมัยก่อนน่ะมันกระแทกกระโดดแล้วลงแรลลี่อะไรเงี้ยมันก็บางทีล็อกมันไม่อยู่หรือมันเปิด เป็นกฎของ FIA เป็นเหมือนดับเบิลล็อกไว้ มันดับเบิลล็อกคือถ้าเกิดเปิดระหว่างแข่งคุณก็ต้องเข้าทั้งที่รถคุณไม่ได้เป็นไรกันชนหน้าพี่เต้นก็จะมีแล้วเนื่องจากอย่างคันนี้ ST สมัยก่อนเนี่ยรายการแข่งรถมันไม่ได้แยกแบบเหมือนสมัยนี้แล้วก็สนามมันก็ไม่ได้มีแบบเดดิเคทเหมือนสมัยนี้บางทีมันแข่งเป็นแบบรถคอร์สก็ต้องมีไฟเพราะมันก็กึ่งทาแม็กแรลลี่สมัยก่อน SD แข่งรายการแรกก็คือเป็นแรลลี่เลย เสร็จแล้วก็มีแข่งเลอมังมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารายการแรกที่แข่งแล้วชนะคือเป็นแรลลี่ที่จริงเนี่ยลงแข่งเรสแรกเนี่ยคือมอนติคาร์โลแรลลี่แล้วก็ชนะเลยแล้วก็มีแบบไปลงแข่งตามรายการต่างๆไปถึงเลอมังอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่ยูบอกก็คือไฟพวกนี้เป็นสำหรับพวกทำแรลลี่ที่เป็นไนท์สเตจทีนี้อีกอันหนึ่งที่ปอร์เช่ทำก็คือทำไมมันสภาพดีงี้วะ มันเป็นรถใช้งานนี่คือแบบเป็นร่องร อัน อ นี้ ย คันนี้แข่งมาแล้วหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ ที่ คอนแทรคเฉย ที่ปัดน้ำฝนสีดำเนี่ยปอร์เช่ก็เป็นคนเริ่มนะ คือสมัยก่อนแข่งเลอมังเนี่ยที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันเป็นสีเงิน จะสังเกตว่ารถเก่ามากๆที่ปัดน้ำฝนจะเป็นโครเมียม ใช่ แล้วพอกลางคืนหรืออะไรเนี่ยมันสะท้อนแสงเข้าตาคนขับ เออ แม่งคนขับแม่งก็แบบขับ20มันก็ไม่ไหวแล้วมันก็บ่นเนี่ยแมคานิกแม่งไม่รู้ทำไงแม่งก็เลยดึงออกมาแล้วก็เอาสีสเปรย์สีดำพ่นแล้วก็ใส่เข้าไปหลังจากนั้นมันก็เลยเป็นขอบสีดำมันก็เลยเป็นเทรนด์การทำขอบสีดำ อันนี้คือเป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่งเข้าสู่รถถนน จากสนามแข่งเหมือนกุญแจปอร์เช่เนี่ยทำไมไม่อยู่เวลาเข้าไปในรถแล้วเนี่ยทำไมมันอยู่ทางตรงข้ามกับเกียร์ ทางซ้าย เสมอ อันนี้สำหรับรถขับซ้าย ถ้ารถขับซ้ายอยู่มือซ้ายรถขับขวาอยู่มือขวา ขวา ทำไมถึงอยู่ข้างเกียร์เสมอเพราะว่าเวลาแข่งเลอมังเนี่ยสมัยก่อนกติกาคือคุณต้องวิ่งไปขึ้นรถแล้วสตาร์ทแล้วออกฉะนั้นก็เวลาเสี้ยววินาทีที่ขึ้นไปเนี่ย เสียบต้อง ระหว่างที่มือบีบกุญแจเนี่ยอีกมือนึงเนี่ยใส่เกียร์หนึ่งเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์หนึ่งรอเลยแล้วออกเร็ว พร้อมกัน ปุ๊บแต่ ไหนลอง เอ ดิ ว ลองดิ อาจจะไม่พริ้วอย่างนั้นนะแต่จะต้องแบบปุ๊บนิดนึง อันนี้หมุนแบบนี้ ไหนลอง มันไม่ใช่อย่างนี้มันต้องแบบ ซ้าย ปุ๊บ ซ้าย อ๋อขับซ้าย ซ้าย มันไม่ใช่ผิดตีนโทษปุ๊บเหยียบคลัตช์ โอเคมาโอเคครับเล่นเพลงแล้วโอเคแล้วก็อันนี้ลองดูภายในอยากจะให้ดูที่ภายในที่ผมชอบตรงนี้มากเนี่ยเพราะว่าพื้นฐานมันคือไซร่า32มันค่อนข้างที่จะ practical แอร์ช่องแอร์ใหญ่เพราะเนี่ยการแบ็คเดทคันนี้ก็คือแบ็คเดทเข้าที่เป็นอารมณ์พอเป็นฮอตรอดพอโอเคก็คือถ้าเกิดนิกกี้เห็นหรืออูเห็นก็คือนี่แค่ทำแผงประตูให้เป็นสไตล์ของ ST หรือ RS เฉยๆเปลี่ยนบอกเป็นวินเทจนิดนึงอะไรที่เหลือคือ เดิม ไอคอนโซลกลางเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเป็นฮอนกริลจะไม่มีนะคันนี้ก็จะมีเพราะคันนี้เป็น SC ใช่ ตรงคอนโซลเกียร์ตรงกลาง ด้วยแต่ของผมมีไซส์ที่ใส่เทปอยู่เลยเนี่ย เท่สัตว์ อัน อ่ะ นี้ก็ชอบเท่มาก ตอนแรกนี่ไงอีกอย่างที่ไม่เดิมคือวิทยุเพราะตอนแรกเป็นวิทยุใส่เทป แหมคุณอันนี้เป็นมาฟุ้งแค่ ครับผม ครับก็คืออันนี้จะให้ดูว่าเราทำไมบางทีทำไมมันถึงมีการแบ็คเดทด้วยเพราะว่าหนึ่งก็คือมันได้ความคงกรอบของรุ่นใหม่หน่อย แต่ว่าได้รุ่นของรุ่นเก่ามันมีคันหนึ่ง อ่ะ ไอ้คันนี้มันเป็นการแบ็คเดทแบบสุดโต่งคือผมเรียกว่าสุดโต่งเพราะว่าที่แกเล่นแบบว่า ทำเสมือนเลย ทุกชิ้นทุกอย่างให้ดูแทบจะดูไม่ออกเลย กลายเป็นฮอนกริล คันนี้เนี่ย เดิมๆ เป็นเบสมาจาก 91 SC Tata ใช่คือถัด อัปเดตให้เป็น 91 EP 70จะเห็นได้ว่าทริมโครมอะไรไอ้ตรงนี้พวกนี้เนี่ยเป็นออปชั่นของ 91E สมัยนั้นหมด ภายในประตูนี่คือใช่หมดแล้วอ่ะ ใช่คือภายในนี่คือภายในก็ทุกชิ้นเลยคือดูไม่ออกเลยไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย แต่คันนี้ E แต่ทำออปชั่น S นะ ไม่ ทริม ตอนนั้น ทริมข้างๆเป็น S ไอ้ทริมเนี่ยมันเป็นกลุ่มๆมันก็คาบกันสั่งได้ แต่นี่เหมือนฮอนกริลหมดเลย ใช่กระจกหูช้างที่พี่อู๋บอกเมื่อกี้ นี่ เปิดได้เห็นไหมว่าตรงนี้คือถ้าเป็นรุ่นเก่าจริงๆโอ้โหไอ้ตรงนี้มันเป็นทองเหลืองเลย ใช่ข้างใน ชุบโครมได้ ทองเหลืองชุบโครเมียม แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่หน่อยจะเป็นอลูมิเนียมถ้าเป็นแบ็คเดทมันจะต้องเอาไปอลูมิเนียมคือสีเงินถ้าเป็นได้กับโครมแต่คือการแบ็คเดทมันมีหลายอย่างมากบางคนก็ไม่สนก็ยังทิ้งเป็นฟิล์มดำไว้อะไรเงี้ยเอาแบบเป็น นี่ไง เลย นั่นไงเห็นว่าหูช้างเปิดได้นะคันนี้หูช้าง แล้วนี่ไง ก็เปิด เมื่อ ได้ กี้ใช่เมื่อกี้พี่เต้นเปิด ซึ่งอันเนี้ยตอนรถพี่กับพี่เต้นที่เคยมีซื้อผ่านไปผ่านมาคันนึงเนี่ยเป็นทาก้าปีแรกก็เป็นอย่างนี้เลยนะมาจากโรงงานแบบนี้เลยคือเป็นโครมเป็นหูช้างเปิดได้กระจกก็เป็นแบบนั้นเลยนะกระจกมองข้างอ่ะไม่ใช่เป็น คือทรงนี้เลยไหมฮะ อันนั้นเลยอ่ะ อ๋อ ที่คันนี้ให้คันสีแดงผมมากเลยนะอันนั้นก้าวไอ้คันหน้าสีแดงอันนั้นจริง หมายถึง S S ของพี่อยู่ใช่ไหมฮะ ใกล้มากคือจับเปิดปิดไปนี่รู้สึกเลยแบบนั่นคือก็มันก็คือเหมือนกันอ่ะ แล้วก็อย่างโป่งเนี่ยก็เฉือนออกแล้วก็ใส่เป็นโป่งเรียกว่าโป่งเล็กแทบจะไม่มีโป่งเลยของปีของตัวรีบตัว แต่จริงอันนี้มีแล้วนะอันนี้คือ S นะเพราะถ้าไม่มีเลยเนี่ยแม่งสอบกว่านี้อีกแต่อันเนี้ย S แล้วคือมีแล้วมีของ แล้วอย่างคันนี้เครื่องอะไรครับเปิดเครื่อง 3.0 ครับ อ๋อก็คือเครื่อง SC ใช่ไหม คือ C คืออันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3.0 SC เกียร์ 915 คนจะงงนะว่าทำไมปอร์เช่ถึงเปิดฝาท้ายจากทางนู้นแต่ขับทางนี้ เพราะจริงๆที่เยอรมันมันขับซ้าย คือตอนนั้นสมัยก่อนต้องบอกว่าการเป็นรถขับขวามันเป็น after thought คือเยอรมันเห็นว่าตอนแรกไม่รู้ก็จะขายแค่ในเยอรมันบอกว่าไอ้เยอรมันก็อยากได้ออสเตรเลียก็อยากได้อะไรอย่างเงี้ยเลยทำขับขวา จริงๆแล้วเนี่ย
รถ Porsche พวงมาลัยขวาเนี่ยแรงกว่า Porsche พวงมาลัยซ้าย เยอะมาก เยอะมากเพราะว่าปกติเนี่ย Porsche ทำออกมาเท่าไหร่เนี่ยทำพวงขวาแค่ประมาณ 10% สมัยก่อนนะ เพราะมีอยู่ไม่กี่ประเทศใช่ไหม หลังๆเนี่ยเพิ่งมาทำเยอะขึ้นเพราะคนเอเชียใช้เยอะขึ้นแล้วก็เพราะมันตั้งแต่ก่อนมันมีแค่อังกฤษประเทศเดียวมันก็ สิงคโปร์ไทยก็น้อยแต่ไทย ไทยสิงคโปร์แต่ก่อนอย่าไปนับเป็นสมัยรุ่นพวก ไม่ นี้ อะแต่ว่าทูบีแฟร์เนี่ยไทยก็มีประชาชนนะสมัยก่อน อ่า มีดีลเลอร์อยู่นะ อ่า แต่ว่าเราไม่รู้นะว่าจำนวนที่ขายหลักสิบบาท ก็แต่ส่วนใหญ่ไปอเมริกามันก็จะจำนวนเยอะ ใช่ คือยุโรปอเมริกาเขาซ้ายหมดไงก็ส่วนที่จะยังไงก็เหมือนได้ยากถ้ามาจากกันชนย่นก็คือโป่งชิ้นนี้แต่มันนิดเดียวมองแทบไม่เห็น ซึ่งคนไม่รู้ก็ไม่รู้ถูกไหมฮะ พี่ว่าในเมืองไทยคนรู้แม่งไม่เกิน ตอนนี้น่าจะรู้เยอะแหละ ตอนถ้าจบวันนี้รู้หมดแล้วแต่ก่อนหน้านี้ แต่ว่าเวลารถพวกเนี้ยมันซ่อนไม่ได้ไงคือจะไปบอกว่าเป็นฮอนฟิลจริงๆมันไม่ได้เพราะว่าได้ตัวถังฟ้องอยู่มันก็คือเป็นวิธีการแต่งรถแบบนี้ คือมันเป็นการแต่งรถแต่ถ้าเกิดคนจะไปมั่วหลอกว่าแบบมันเป็นฮอนกิลแท้คุณเช็คเลขตัวถังก็รู้แล้วก็จบแล้ว คืออย่างนี้ก็จะขับดีกว่าด้วยถูกไหม ดีกว่าด้วยเครื่องก็แรงเกียร์เกอร์ก็ดี ขับ คือ ดีกว่า คือตรงเนี้ยโค้งตรงเนี้ยมันจะมีโครงสร้างข้างในซึ่งมันเป็นแชสซีมันทำให้ตรงเนี้ยยังไงก็จะนูนขึ้นมากว่า ฮอนกิลนิดนึงไม่เยอะนิดเดียวมากคือคนไม่เคยเห็นฮอนกิลแท้ๆดูไม่ออก คือปอร์เช่เนี่ยมันเป็นโมโนคอร์มันไม่ได้เป็นแชสซีแล้วเอาบอดี้สวมคือมันทุกอย่างเป็นชิ้นเดียวกันหมดมันถึงเวลาที่จะรีสตอร์มันถึงใช้เวลาเพราะว่ามันทุกอย่างมันเป็นชั้นคือเฉพาะกราบตรงเนี้ยแม่งมีทั้งหมด3ชั้น พับ3ชั้นเหมือนอัลฟา พับแล้วเวลาซื้อมาทีต้องซื้อมา3ชิ้นเพื่อจะประกอบ มันต้องตัดทิ้งแล้วประกอบชิ้นในก่อนไล่ออกมา ยาก ตรงเนี้ยในข้างในเนี่ยมันมีโครงซึ่งเป็นแชสซีไม่มีใครกล้าตัดฉะนั้นตรงเนี้ยยังไงก็จะเหมือนเดิมแต่โป่งเนี่ยเปลี่ยน ใช่เพราะว่า แต่มันเปลี่ยนมาอัพทูตรงนี้ ถ้าเป็นพัสลามันจะ มันจะแบนเลย ไม่ออกไม่ออก แต่วันนี้เดี๋ยวดูออกกันหมดแล้ว ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็เป็น มันก็เป็นการแต่งรถอ่ะถึงบอกกับปอร์เช่เนี่ยที่มันน่ารักคือว่ามันเป็นสังคมที่ยอมรับ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ รถพี่ก็ยังเป็นแต่ยังมีหมดโหมดอยู่เลย แต่ว่าของพี่มองเกือบไม่เห็นเพราะมันเป็น ST โป่ง ไง ใหญ่ใช่ไหมฮะ โป่งมันใหญ่มันชนพอดีโป่งมันมาสบพอดี ใช่ก็ประมาณนี้ครับเรื่องการแลกเปลี่ยนก็จริงๆผมว่ามันก็คือการแต่งรถอย่างหนึ่งแล้วก็มันก็มีข้อดีข้อเสียก็คือเดี๋ยวข้อผมกับข้อเสียคือเดี๋ยวนี้การชนยนต์สภาพเดิมหรือสวยอ่ะมันก็น้อยแล้ว เพราะคนเอาไปทำหมด คือการชนยนต์นี่แม่งเป็นรถรุ่นที่น่าสงสารมากนะสมัยเราเล่นกันใหม่ๆเป็นรุ่นที่คนชอบเอาไปโมเดิร์นไน ไป ซ์ ยำ ไปยำให้กลายเป็น ตอนแรก 964 เป็น964ก่อน เป็น 964 ก่อน เพราะมันก็ทำไม่ยากไง เปลี่ยนกันชนเปลี่ยนอะไรเงี้ยนิดหน่อยก็ 964 ละแล้วก็ตอนหลังก็มากลายเป็นเฮโลกลับมาทำแบ็กเดย์วันนี้กลายเป็นเอาจริงสำหรับผมนะ ผมว่าการชนยนต์สวยๆนี่พี่เต้นว่าหายากมาก ก็สวยด้วยแล้วคือผมว่ายังโชคดียังมี930คันเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ข้อแต่มันเป็นรถคือมันเป็นรถที่เราโตกับเรา ก็อันนั้นคือข้อเสียข้อดีก็คือผมว่าอาจจะได้คอนฟิลลุกที่เอาจริงๆแล้วอะขับดีกว่าของที่มันเก่าจริง ในโมเดลเนี้ยผมว่าการชนยนต์น่ะขับดีสุดใน2โมเดลนี้นะแน่นอน Porsche ยิ่งใหม่ยิ่งขับดี ใช่ 964 ก็จะขับดีกว่า แต่มันก็จะมีความหนัก มีความนุ่มๆฟูๆอ่ะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอันนี้มันจะดูแบบมันจะบางๆดิบๆอ่ะ หลักๆที่ผมรู้สึกคือเบาเนี่ยรู้สึกพอเพราะก่อนใช้993เงี้ยเวลาออกทริปก็จะรู้สึกเลยว่ามันรถมันหนักกว่านี้เยอะเลย โอเคเมื่อกี้ดีเลยที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการฟีลลิ่งการขับรถเพราะว่ามีคนถามมาเหมือนกันว่า ครับ อยากให้ช่วยพูดถึงเรื่องวิธีการขับรถ 911 หน่อยว่าเวททรานสเฟอร์ยังไงเทรลเบรคกิ้งอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เลยนิกกี้เองก็ขับรถแอร์คูลวันนี้ออกทริปบ่อย ก็ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าวิธีการขับคืออะไรมองอะไรยังไงเบรกยังไงแล้วความรู้สึก อาจจะเทียบกับ Spider ซึ่งเป็น mid engine ก็ได้ เพราะว่าวิธีการขับไม่เหมือนกัน ครับ ก็เอาคันนี้เป็นหลักแล้วเอา911เป็นหลักแล้วกันเครื่องหลังเนี่ย จริงๆคันนี้จริงๆมันเป็นรถที่ไม่ได้แรงมากใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเวลาออกทริปแล้วตามพี่ๆก็ต้องใช้พลัง สกิลนิดหน่อย สกิลนิดนึง เบ่งนิดนึงเบ่งนิดนึง จริงๆผมว่าหลักๆ เราก็ต้องแต่งตัวให้ดีก่อนรถตรงเบรกตอนรถตรงเงี้ยก่อนโค้งแล้วก็เลี้ยวเข้าไป แล้วก็ค่อยไปเติมเอาในโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับหลักๆก็จะประมาณนั้น ส่วนสมมติถ้าเทียบกับสไปเดอร์ผมว่ามันคนละคาแรคเตอร์เลยสไปเดอร์อันนั้นคือมันสามารถไปเลี้ยวไปเบรกลึกๆได้หมดเลยใช่ไหม เพราะมันรถใหม่ด้วยแล้วเวลาอ่านโค้งอ่ะนิกกี้ก็พยายามจะดูก่อนใช่ไหมว่าก่อนจะเข้าโค้งว่าโค้งนี้มันจะเร็วประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย ครับ
แล้วก็จริงๆมันก็ผมว่ามันก็คือการแต่งตัวก็คือเบรกอาจจะเบรกหนักๆได้แล้วค่อยไปเดินคันเร่งออกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ของพี่ก็ประมาณนั้นแหละก็คือจริงๆก็คือที่พี่โดนสอนมาว่าการขับ 91 ในโค้งในเขาเนี่ยก็คือ slow in fast out ใช่ เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็เราสามารถจะค่อยๆเรียนรู้แล้วเติมให้มันเร็วขึ้นเพราะว่ามันไม่เหมือนสนามแข่งเพราะว่าบนถนนธรรมดาเนี่ยเราไม่ได้จะจำโค้งได้ทุกอันแล้วเราก็อาจจะเป็นถนนที่เราไม่เคยไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีมันเข้าไปแล้วมันไม่ได้หมดตรงนั้นมัน มัน เข้า ต้ ไป อง อีก เผื่อมันต้องเผื่อคือต้องคิดว่าเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเนี่ย 80% อย่าเกิน ใช่ 85 เต็มที่เพราะต้องเผื่อว่าเฮ้ยเด็กหรืออยู่ๆโค้งมันมากกว่า ใช่ คือเมืองไทยเนี่ยจะสนุกมากเลยโค้งสมมุติว่าโค้งประมาณนี้ สมมติโค้งดีกรีนึงเข้าไปอยู่ๆไปกลางโค้งแม่งหักหนักกว่าเดิม เข้าไปกันเลย คือถ้าเราโอเวอร์สปีด ดับเบิลเอเปกอะ เราเบรกไม่ได้แล้วอ่ะมันก็อันตรายฉะนั้นคุณต้องเผื่อนิดนึง ก็คือแล้วก็ส่วนการถ่ายน้ำหนักเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเบสิกของเครื่องวางหลังก็คือเวลาเราเบรกน้ำหนักมาหน้าพอเราเลี้ยวเนี่ยน้ำหนักข้างหลังมันจะเบาจริงมันจะกวาดเข้ามาเองอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องจริงๆถ้าถามผมก็คือเท้าผมจะไปอยู่ที่คันเร่งแต่ไม่เหยียบคือผมก็ค่อยๆไปพอจนรู้สึกว่ารถมันคอนโทรลน้ำหนักมันบาลานซ์แล้ว ก็จะค่อยๆเติมออกไปเพราะเติมไปพอน้ำหนักมาอยู่ข้างหลังใช่ไหมโดยน้ำหนักพอน้ำหนักมาอยู่ข้างหลังมันจะกดมันก็จะพุ่งออกไปเนี่ยมันทำให้มันขับ91แล้วมันสนุก คือไอ้เรื่องเวททรานสเฟอร์เนี่ยจริงๆมันคือฟิสิกส์เบสิกฟิสิกส์ซึ่งแอพพลายกับรถทุกคันเหมือนกัน ใช่ 911เนี่ยขับสนุกกว่าถ้าคุณใช้มันเป็นเพราะว่าน้ำหนักมันอยู่ข้างหลังซะเยอะน้ำหนักข้างหลังยุ่งโลเก่านี่เกือบ 70% ใช่70-30เลยแหละ 70-30เลยล่ะ 70-30 ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถ traditional รถเนี่ยสมมติว่ารถขับหลังเครื่องวางหน้าน้ำหนักอยู่ข้างหน้าเวลาเข้าโค้งมาเวลาเข้ามาแล้วเบรกเนี่ยหน้ามันดิฟน้ำหนักทั้งหมดมันเทมาอยู่ข้างหน้าลองเพื่อจะเบรกเพื่อจะหยุดการที่เราจะเลี้ยวเนี่ยถ้าเราทั้งเลี้ยวทั้งเบรกแบบเต็มที่เนี่ยมันลำบากเพราะว่าน้ำหนักมันไปกดไอ้ล้อที่จะให้กูทั้งหยุดจะให้กูทั้งเลี้ยว มันไม่มีกริป มันไม่กริปมันไม่ไหวมันแบกเยอะ ใช่ ฉะนั้นพอเครื่องวางหลังเนี่ยพอจังหวะที่คุณเบรกแล้วคุณผ่อนคันเร่งเบรกนิดนึงเทรลเบรกเข้าไปเนี่ยหลังมันจะตกเร็วกว่ารถที่เครื่องอยู่ข้างหน้าเพราะน้ำหนักอยู่ข้างหลังพอรถมันแฟลตปุ๊บเนี่ยมันสามารถจะเลี้ยวน้ำหนักมันจะไม่ไปกองอยู่ข้างหน้ารถมันหัวมันก็จะจิกขึ้นพอหัวมันไปปุ๊บกดปุ๊บท้ายยิ่งดันก็ยิ่งไป มันยิ่งเกาะยิ่งชูดออกไป คือ เพราะว่าคือต้องเบรกจุดเดียวกัน ต้องบอกว่า Porsche เร่งได้ก่อนเพราะว่าน้ำหนักเวททรานสเฟอร์มันจะทำให้มันพิเศษกลับมาเร็วกว่า มันเวลามันเมื่อก่อนนี้มันพอไปแข่งแรลลี่อ่ะมันถึงดีไงเพราะว่าไอ้พวกนักแข่งแรลลี่พวกเนี้ยมันเล่นกับเวททรานสเฟอร์ได้เก่ง เก่งมาก มันทำให้เป็นโมเมนตัมของมันอะไรเงี้ย คือที่เห็นชัดๆที่สุดเนี่ยคือคราวที่แล้วได้ไปขับ SCD Track Day ที่บุรีรัมย์แล้วฝนตกผมขับ 86 ไปเนี่ยเนื่องจากผมเป็นรถ 86 ที่ผมพยายามทำรถบ้านผมก็จะไม่มี GT Wing พอไม่มี GT Wing ปุ๊บ Aerodynamic เวลาโค้งเร็วเนี่ยมันสู้พวกมี GT Wing ไม่ได้ท้ายมันก็จะเบาหัวจิกเข้าไปแล้วแต่ท้ายมันจะออกอย่างเดียวเพราะมันไม่มีน้ำหนักกดคือเหมือนล้อมันยกอยู่อย่างเงี้ยน้ำหนักมันไม่มีมันก็จะถลายออกในขณะที่ซินดี้ RVB คันสีเหลืองผมเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยคือพอหัวหันได้พัวนี่กดคันเร่งอย่างเดียวเลยเพราะท้ายมันดัน ใช่มันดันออก มันหนักมันกดมันดันจนออก คืออย่างมากก็อาจจะมี power steer นิดนึงอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง power steer นะ power slide นิดนึงครับ power slide นิดนึงก็ประมาณนี้จริงๆขับเนี่ยคล้ายกันคุณคือขับรถอะไรคุณก็ต้องรู้จักคาแรคเตอร์รถตัวเองว่าคุณเบรกหัวมันทิ่มเนี่ยเวททรานส์พอคุณปล่อยเบรกเนี่ยมันน้ำหนักมันถ่ายกับมันหรือยังเพราะถ้าคุณฝืนเลี้ยวทั้งนึงที่หน้ามันยังทิ่มอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งเหนื่อยก็ถ้าไม่ใช่รถขับหน้านะจะเหนื่อยก็จริงๆก็คือผมว่าเบสิกคือ slow in fast out judge corner ว่าคุณจะเลี้ยวเข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งอันนั้นคือจังหวะพอดีแล้วก็พอรถรู้สึกรถเริ่มตรงก็กดต่อไปอันนี้ก็คือเป็นเซฟง่ายสุดแล้วก็เรียนรู้จากตรงนั้นไปจะค่อยๆเทรลเบรกลึกขึ้นหรือจะกดคันเร่งออกไปเร็วขึ้นก็ว่ากันไปผมว่าต้องรถต้องตรงอันนี้สำคัญรถต้องตรงเพราะสมมติถ้าเราไปเบรกในโค้งแล้วน้ำหนักอยู่ข้างหลังเนี่ยมันสามารถมันมีสิทธิ์ตวัดได้คืออันนี้ก็คือถ้าเกิดจะข้อควรระวังคือในปอร์เช่คืออย่าเบรกในโค้งอย่ากดคันเร่งในโค้งถ้าไม่ได้แบบว่ารู้จักตัวรถจริงๆว่าการถ่ายน้ำหนักของรถเป็นยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คืออย่างพวกวีดีโอเมเกอร์ก็คือเพราะว่าไปทำอะไรในโค้งอ่ะมันทำให้น้ำหนักมันแบบอย่าไป adjust เยอะในโค้งเบรกได้ไม่ใช่แบบเบรกไปที่เดียวแล้วห้ามเบรกนะเบรกได้แต่อย่าแบบสมมติเบรกเยอะสมมติเบรกอยู่ 30% แล้วอยู่ไปกระทืบซ้ำระหว่างที่เลี้ยวเนี่ยไปเป็น 80%ก้นออกแต่จริงๆไม่ใช่ Porsche รถอะไรก็ออกแต่ Porsche เนี่ยถ้าคุณเทรลถ้าเริ่ม advance ในระดับหนึ่งที่นี่พี่ว่าแต่งตัวเสร็จเนี่ยบางทีเราแต่งตัวเข้าไปลึกได้คือเทรลเบรกเนี่ยโค้งคือเบรกนิดๆ
ให้รถมันปัดอะ เอียงนิดๆหน้า เพื่อที่หัวมันจะได้จิกเร็วขึ้น ใช่ ซึ่งบางทีเราต้องทำเป็นวิธีแก้ปัญหาจริงๆแล้วฝึกไว้ก็ดีนะครับเป็นวิธีแก้ปัญหาที่บอกคือพอมันโค้งสมมติมันโค้ง30 องศาอย่างเงี้ยแล้วพอไปขึ้นทางนั่นกลายเป็น50อย่างเงี้ย นั่นแหละ เราก็ต้องเทรลเบรกให้ได้เพราะมันไม่มีทางจะไปแล้วอ่ะ คือนั่นแหละประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะลึกไปกลายเป็นสอนขับรถซึ่งไม่ได้เก่งขนาดจะสอนใครได้นะแค่เอาตัวให้รอด ก็เหนื่อยแล้ว ใช่โอเคก็ประมาณนี้ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ออกทริปนะเรายุ่งๆกันแล้วฝนก็ตกก็เลยหาพวกคอนเทนต์ที่เราอยู่รอบๆตัวนะครับก็หวังว่าจะ enjoy นะฮะขอบคุณนิกกี้มากนะครับที่อุตส่าห์เอารถมาให้เปรียบเทียบ ยินดีเลย นะค ค รั รับ บ โอเค ครับ ก็ ผม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างเอพิโซดที่เวลาผู้ชมเราถามเข้ามาอยากให้ทำอะไรเราก็ทำให้ ใช่ ถ้าใครอยากดูพี่เต้นไม่ใส่อะไรวิ่งรอบอะไรสักที่หนึ่งก็บอกได้นะครับ คิดว่า พี่เต้นก็จะไม่ท คิดว่าคงไม่ท พี่เต้นก็จะไม่ทำอยู่ดีพูดทำไมเนี่ยเสียเวลาชิบหายเลย ำก็ถามมาได้ไงแต่ว่านึกออกว่า กูอาจจะทำหรือเปล่ากูไม่รู้ มึงให้กูวิ่งแก้ผ้ารอบบ้านกูคงไม่ไหวไง เฮ้ย แต่ว่า ข้างนอกบ้าน มึงอาจจะโอเคก็ทำเดี๋ยวกูถ่ายให้ไม่ใช่ปัญหา อย่าเลยพี่ หรือจะเป็น ขอบคุณครับ เป็นกี้ดูโอ ได้เลย โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว สวัสดี ไปเจอกัน ครับ ครับ โอ้ยเดี๋ยวอย่าลืมชอบอย่าลืม subscribe กดกระดิ่งมันช่วยเรานะ ใครอยากได้เสื้อเป็น นี่ ดูโอเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ส่งคอมเมนต์มาในคอมเมนต์เซกชันก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมบอกให้ว่าวิธีซื้อทำไง เราขายของไม่ค่อยเก่งแต่อยากขาย ผมรอซื้ออยู่ครับตอนนี้ โอเคครับ โอเค ได้เลยฮะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณละสวัสดี สวัสดีครับ เป็นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer